นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับซีรีส์เรื่องปิ่นพักนะครับผม EP ที่8นะครับขอโทษทีนะครับผม EP นี้มาช้าเลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆคิวอัดซีรีส์มันถูกวางไว้แล้วนะครับผมแต่วันที่อัดนั้นแบบว่าชนกับเหตุการณ์อื่นนะครับผมก็เลยครับว่าไม่สามารถจะอัดได้เลยมันก็เลื่อนมาจนมาเจออาการป่วยอีกก็เลยยาวเลยนะขอโทษทีนะครับผมเพราะนั้นขอโทษทีที่ EP นี้มาช้าเดี๋ยวมาต่อกันดีกว่ากับ The Royal Pin นะครับผมหรือปิ่นพักนะครับผม EP ที่8นะครับผมก็ EP ที่แล้วนี่เหมือนจะกลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะรอดูซิว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะหลังจากที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะดราม่ามากเลยพี่แฮมรอดราม่าอยู่นะเตรียมตัวอยู่ก็ไม่เห็นจะมาสักทีตกลงจะมีดราม่าจริงๆหรือเปล่ารู้สึกว่าความรักมันแบบว่ามันหอมหวนมันดูดีไปหมดเลยนะครับผมรู้สึกว่าตกลงดราม่าจะมาเมื่อไหร่กันแน่แต่ทำใจรอไปแล้วถ้าจะมีนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ากับปิ่นพัก EP ที่8นะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง Idol Factory ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับปิ่นพัก EP ที่8ครับไปเลยหญิงคงทำใจไปส่งอนินไม่ได้หญิงไม่อยากเห็นอนินจากไปเลยก็มองมาจากพระนครยังรู้เลยว่าคุณอ้นเนี่ยคิดกับท่านหญิงเกินเพื่อนน้องหญิงก็ใกล้สำเร็จการศึกษาแล้วพี่อยากจะให้ท่านพ่อรีบมาสู่ขอน้องหญิงทันทีนี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะเปรกเหตุใดท่านหญิงจึงไม่ส่งจดหมายมาบ้างหญิงคิดถึงอนินเหลือเกินเพคะอนินก็คิดถึงคุณเป็นเหลือเกินค่ะขอพระทัยพี่ชายทั้งสองนะคะที่ช่วยอนินเซอร์ไพรส์ท่านพ่อท่านแม่เรื่องที่อนินเรียนจบและกลับมาก่อนกำหนดที่เลยโดนท่านแม่เอ็ดสยกใหญ่เลยที่ปิดบังท่านนี่ยังถือว่าโชคดีนะที่ท่านแม่ไม่ดีใจจนเป็นลมไปเสียก่อนเนี่ยแล้วใครจะไปคิดว่านินกลับมาแล้วไม่บอกท่านแบบนี้นะฮะแต่ท่านแม่ยังไม่เป็นลมนะเพคะจะไม่ยอกย้อนนะคะ งั้นอนินขอไปเซอร์ไพรส์คุณปิ่นและปริกต่อนะเพคะอันนี้รีบไปเถอะสองคนนั้นต้องดีใจแน่ๆเลยที่เห็นอนินโอเคเจ้าลิงดื้อเอ้ยหญิงของปริกจริง
ผ่านไปใช่ไหมพี่คะหญิงหญิงบริกเราเองเรากลับมาแล้ว โถทูนหัวของปริกคิดถึงท่านหญิงที่สุดเลยไหมคะ บริกนี่หูไวตาไวเสียจริง เรากะจะไปเซอร์ไพรส์บริกแต่ไม่ทันเสียแล้ว ปริกจมูกไว หูไว ตาไวทูนหัวของปริกกลับมาทั้งทีปริกจะไม่ได้กลิ่นได้ยังไงล่ะเพคะ พูดอย่างกับตัวเป็นหมา พี่คะ นี่คุณปิ่นจะรู้ข่าวเราแล้วหรือไม่ ยังหรอกเพคะ รายนั้นวันๆถูกอยู่แต่ในครัวกับอ่านหนังสือเพคะ งั้นเราขอไปเซอร์ไพรส์คุณปิ่นก่อน งั้นเดี๋ยวปริกพาไปนะเพคะ ไม่ต้อง เราอยากอยู่กับคุณปิ่นเพียง2 คน เช่นนั้นเชิญสำราญให้เต็มที่นะเพคะ ปริกจะไม่เข้าไปขัด จนกว่าจะถึงวันพุ่งรุ่งสางนะเพคะ ทรงปรีชายิ่งนัก คือสวยมาก เดินมาขนาดนี้ไม่ได้ยินเสียงรองเท้าตายแล้ว หญิงคิดถึงอนินเหลือ หนู เกิน ปิ่น เพคะ ลูก หนูละเมออยู่ใช่ไหมเนี่ย หนูเพ้ออยู่ใช่ไหมเนี่ย หนูใจลอยเนี่ย อันนี้ก็คิดถึงคุณปิ่นเหลือเกินค่ะ อยากให้เธอ รอจนกว่าวันหนึ่งวันนั้นเธอและฉันได้กลับมา ในถ้อยคำสัญญา ที่ว่าจะรอ until that day until that time I will hold you in my arms kissing you through the night โปรดรอได้ไหมคนดี คนดีใช้คำว่า my baby หรอ ไม่ชอบเลย น่าจะเป็นค คุณปิ่นร้องไห้หรือคะ ำดีใจไงปลื้มใจ ไม่ร้องนะคะ คุณดี อันนี้อยู่ตรงนี้แล้วไงคะ ไม่รอนะคะ คนดี คุณปิ่นหนีอันทำไมคะ ไม่รักอันนี้แล้วหรือคะ หากไม่รัก คงไม่นับวันรอเช่นนี้ เช่นนั้น คุณปิ่นโกรธอะไรหรือคะ อันนินกลับมาโดยไม่บอกกล่าว เหตุใดจึงล้อเล่นกับความรู้สึกหญิงเช่นนี้ อันนินทำราวกับว่าอันนินนั้นไม่รู้ ว่าทุกวินาทีของหญิงนั้นมีค่าแค่ไหน ให้งอนได้แล้วเนี่ย โกรธ อันนิ แล้ว นข เนี่ อย โทษ อ
อันนินเองก็นับวันเฝ้ารอที่จะได้เจอคุณปิ่นเช่นกัน หลายเดือนมานี้อันนินถึงได้คร่ำเคร่งกับตำรา ตั้งใจศึกษาให้จบก่อนกำหนด1 เทอมอันนินแทบไม่ได้กินไม่ได้นอนเพื่อเร่งเวลา ให้ได้มาพบหน้าคุณปิ่นเร็วๆ ไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยหรือคะ หากป่วยขึ้นมาจะว่าอย่างไร เนี่ยคะแนนสงสารรู้ไงว่าเป็นคนที่สงสาร พูดให้ดูน่าสงสาร ปิ่นนี้แพ้ทางอันนินมาก อันนินอยากเจอคุณปิ่นไหมคะ คุณปิ่นอภัยให้อันนินได้หรือไม่คะ ๆฉลาดหัวไวมากกดอย่างนี้กดไม่ลง นึกแล้วหญิงยังเคืองอนินไม่หายอนินทรงติดนิสัยชอบเซอร์ไพรส์อย่างพวกตะวันตกแล้วรู้หรือไม่คะไม่ใช่แค่เรื่องชอบทำให้ประหลาดใจหรอกค่ะเรื่องแสดงออกถึงความรักอนินก็ติดมาจากชาวตะวันตกเช่นกันยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะคะกลางวันแล้วอย่างไรหรอคะเพื่อนหญิงคิดถึงฟ้ายังสว่างอยู่เลยค่ะ มืดละ มืดแล้วค่ะประตูก็ไม่ได้ล็อกใครเข้ามาจะทำอย่างไรคะ ถ้าเป็นละครทีวีต้องมีคนมาเห็น แต่นี่ไม่ใช่ พ
อันนินเปลี่ยนกลิ่นพาสุกุลใช่หรือไม่คะ ได้ฟังกลิ่นหอมเหมือนกันก็จริงแต่หญิงว่าไม่ใช่กลิ่นเดิมแน่อันนินมีน้ำหอมหลายกลิ่น เพราะว่าตอนกลับไทยครั้งนั้นนำติดตัวมากลิ่นเดียว คุณปิ่นเลยไม่คุ้นชินกระมังคะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเพื่อเอาใจใครหรือเอาของใครมาใช้หรอกนะครับ คุณปิ่นคิดไปไกลเหลือเกินแล้วค่ะ นอกจากคุณปิ่นแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้คิดจะเอาอกเอาใจใครค่ะ หญิงถามเพื่อให้แน่ใจว่าอันนี้นั้นมีทุกคนมาชอบพอกันให้วุ่นเป็น หญิงยังนึกแปลกใจว่าเหตุใดอันนี้ไม่เคยเล่าเรื่องสำคัญเช่นนี้ให้หญิงฟังเลยสักนิดก็อันนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนพวกนั้นเลยค่ะ หากเล่าให้คุณปิ่นฟัง คุณปิ่นก็จะคิดมากเสียเปล่าๆช่างเถอะค่ะ แต่ถ้ามีอีกแล้วอันนี้ไม่บอกยิ้มหญิงจะโกรธอันนี้จริงๆนะครับ ไม่มีแน่นอนค่ะ เดี๋ยว EP นี้มาเลย EP นี้มาเลย เหมือนต้องมีความโกรธมันที่เขาแบบว่า Official มาตามเวลามากปริกอุ๊ยคนใช้ไม่เหรอ นี่มาทำอะไรที่ตำหนักท่านหญิง ท่านมาหาท่านหญิงไงจ๊ะ มาหาทำไม เธอเป็นใคร ท่านก็เป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิงไงจ๊ะ ไม่จริง ฉันต่างหากที่เป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิง คนเดียวเท่านั้น ถ้าสนิทจริงอะแล้วทำไมไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ท่านหญิงไม่ได้เล่าให้ฟังหรือแม่ปริก รู้ชื่อฉันได้ยังไงอะ ก็ท่านเป็นคนมีอะไรเสียงดัง ท่านหญิงเพคะ มีคนมาแอบอ้าง ว่าเป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิงนะสิเพคะ อ๋อ นี่เปีย อยู่ตำหนักที่อังกฤษ คอยดูแลพี่ชายใหญ่ พี่ชายรองและเราตอนที่เรียนที่อังกฤษนะ พอเราเรียนจบ พี่ชายใหญ่สั่งให้เปียตามกลับมาดูแลเราที่เมืองไทย ให้เปียดูแล แล้วปิกเหรอเพคะ ก็ดูแลทั้งสองคนนั่นแหละ นี่คุณหญิงปิ่น คนที่เราชอบเล่าให้ฟังบ่อยๆ ใครคะ เปียเป็นคนดูแลเราที่นั่น รู้เรื่องเราถูกเรื่อง ก็รู้เหมือนกัน นอกจากปริกก็มีเปียที่รู้ ไม่ได้มีแค่ปิกคนเดียวหรือเพคะ ที่รู้เรื่องท่านหญิงทำไมมี รู้สึกแพ้ เพคะ ก็รู้ทั้งสองคนนั่นแหละ รู้สึกแบบว่าไม่ใช่ที่หนึ่ง เปียมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า ท่านชายใหญ่ให้มาตามท่านหญิงไปเสวยอาหารเพคะ งั้นหญิงขอตัวกลับตำหนักบัวก่อนนะเพคะ เดี๋ยวเราไปส่ง สองคนนี้น่าจะคู่กันแล้วเหมาะเนาะ มาถึงคู่คนใช้นะ ชัดเจนแล้วนะจ๊ะ ว่าเราเป็นใคร เปียกับปริก ทำไมต้องชื่อเปียพร้อมกับชื่อเราด้วย ก็เมื่อก่อนอะไว้เปียแต่เห่ามันขึ้นหัวเลยต้องตัดทิ้ง แล้วเปียน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยอยู่เมืองนอก เฮ้ย calm down ไอ้เจ้าลิง รีบกินไปไหนเนี่ยอาหารไม่หนีไปไหนหรอก ท่านหญิงไม่ได้กินอาหารรสวังสนาน คงคิดถึงนะเพคะ งั้นหรือ นี่ปล่อยอนินไปเถอะ น้องอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเรียนหนักมาตั้งนาน นี่ถึงขั้นจบก่อนกำหนดตั้งครึ่งปีนะ
ตามใจนินสักวันหนึ่งเถิด สักวันสักวัน สักวันอะไรกัน ก็หม่อมเห็นพี่ชายใหญ่ตามใจอนินมาทั้งชีวิตตังหาก นั่นน่ะสิ แต่ครั้งเนี้ยอนินเก่งจริงๆ พี่ก็ต้องเอาใจหน่อย มาอนินเนี่ย เก่งเหมือนใครกันนะ เก่งเหมือนพี่ชายใหญ่ไงเพคะ โอ้ยไม่ได้พอกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งเรียนเก่ง ทั้งยอกันเก่งอีก แล้วนี่อนินคิดไปบ้างแล้วหรือยังว่าอยากจะทำอะไรต่อ อยากจะเรียนต่อปริญญาโทหรือว่าอยากทำงาน ยังค่ะ งั้นก็แปลว่าอยากออกเรือนเลยอย่างนั้นหรือ ใช่ไหมจ๊ะ no ค่ะ อันนี้ไม่มีทางออกเรือนกับใครเด็ดค่ะ เอ้า ไปพักวันหนึ่งอนินก็ต้องออกเรือนนะ ช่วงนี้นินขอพักก่อน ขอนั่งกินนอนเที่ยวเล่นไปวันๆก่อนนะเพคะ น่ะคิดจะเล่นซนคลุกอยู่แต่กับคุณปิ่นสินะ ใช่ไหมล่ะ รู้ทางหรอก นี่ คุณปิ่นน่ะเธอโตแล้วทำงานแล้วด้วย ไม่มีเวลามาเล่นกับอนินหรอก คุณปิ่นไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร อันนี้มีเวลาก็พอค่ะ โอ้เด็กแสบเฮ้ย อ่ะกินเยอะๆผอมหมดแล้วเนี่ย อ่ะทำมาแล้วจ้ะ ปัน10 เป็นเมนูที่หาเขาที่มาของเขาว่าปัน10ไม่ได้ พี่แฮมเคยหาที่มาเหมือนกับก็ไม่หลายที่มามากมันไม่ชัวร์ว่าจริง ๆ มาจากอะไรกันแน่ เปียก็มองเหมือนกันละ มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีค่ะ แล้วอันนินจะจ้องหน้าหญิงอีกนานไหมคะ ก็นินอยากมองหน้าคุณปิ่นไปเรื่อยๆชดเชยเวลาที่นินไม่ได้มองหน้าคุณปิ่นตั้งหลายปี ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งสวย มีหน้าล่ะ เมื่อวานพอท่านหญิงมาถึงก็รีบอยากจะไปหาคุณหญิงปิ่นทันที เพราะคุณหญิงปิ่นสวยอย่างนี้นี่เอง อันนินคุณปิ่นงามนะ แล้วเปียล่ะงามไหมเพคะ ไม่ อันนินทำอะไรคะ แล้วไปเอาตุ๊กตาของหญิงมาตอนไหนคะ บ้านคุณปิ่นเผลอ อันนินจะตามจะกวนหญิงไปถึงไหนคะ ก็คงทั้งวันทั้งคืน ไม่มีอะไรทำหรอคะ อุ้ยแรง ก็ มาก นินว่าง ไม่มีอะไรจะทำ พอแล้วค่ะ ทำแก้มหนูหน่อย เด็กกลิ่นความรัก นี่ หนังสือที่ยืมมา คือได้คนใช้ดีทั้งสองคนเนาะทั้งเปียทั้งปริก ก็ เนาะ ส่วน ที่ไม่ เล่ เอา ม เรื่อง นี้ ไป เรา เล่า แปล ให้คน เสร็ อื่ จ นฟัง แล้ว วันธนิตตรวจความเรียบร้อยแล้วก็พิสูจน์อักษรให้ทีนะ ได้เลย แล้ว
เรื่องที่จะประชุมกับฉันล่ะ อ๋อเรื่องนั้นไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวไว้คุยกันคราวหน้าก็ได้ ตามสบาย คุยกันเลยคิดซะว่าเราไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ ใครจะกล้าคิดเช่นนั้นเล่ากระหม่อม คุณปิ่นกลับไปก่อนก็ได้นะครับ เรื่องประชุมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสำคัญหรอก แน่ใจนะ ครับ ทำไมธนิตไม่คุยงานต่อให้เสร็จล่ะคะ ยังจะถามอีก ใครราคาที่กดดันธนิต อันนี้ไม่ได้กดดันนะคะ ช่างเถิดค่ะอย่างไรเสียอยู่วันนี้หญิงก็ว่างแล้ว อันนี้อยากกินอะไรคะ งั้นเราไปเดินเล่นกันไหมคะ กินของอร่อยๆกัน ได้สิคะ เนี่ยความเป็นผู้หญิงดีอย่างเงี้ยจับมือออกไปเดินแล้วก็ไม่มีใครสงสัยหรืออะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยว่าความสัมพันธ์เป็นแบบไหน ถ้าเป็นผู้ชายจะจับมือกันในที่สาธารณะในยุคนั้นนะหรือในยุคนี้ก็คนก็คิดแล้วว่าเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงจับมือกันก็ไม่ได้คิดเลยขนาดนั้น อาจจะเนียนๆไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีคนตั้งคำถามเยอะก็เป็นข้อดีของผู้หญิงเหมือนกัน กินอันนี้นะคะ ค่ะ เอา1 อันค่ะ มีตรงนี้ข้างๆกันมันก็ทำให้เบื่อมันของฉันเป็น ขนมชั้นนะไม่ใช่ขนมเธอ บอกเธอนะจะว่าอะไรมาเธอจะให้เธอเป็นคนนั้นและเธอนะว่าไงเธอจะสงสัยอยากให้เชื่อใจคนคนนี้ที่มีแต่ความมันคง อยากกินอยากกินขนมครก โปรดรับฟังคำนั้นเอาไว้นิดหนึ่งขอมอบความรักให้เธอคนนี้ไว้ตรงนี้เท่านี้ต่อให้นานและนานนับปีใจนี้เธอไม่เปลี่ยนแม้มีผู้คนมากมาย ถ่ายสวยมากเลยเนาะ แต่หัวใจยังตั้งตาอยู่กับคำสัญญา อันนี้สวยได้หรือไม่คะ คุณปิ่นกินได้ อันนี้ก็กินได้ค่ะ อย่ามายั่วเราได้ของกินได้ไหมตอนช่วงนี้พี่แฮมกินวีแกนอยู่ ก็จนถึงกินเจ อันนี้สวยดีๆสิคะ เป็นถึงท่านหญิง ไม่งามเลยไหมคะ อร่อยไหมเพคะอร่อยค่ะ เอามาละมาละ ท่านหญิง พี่น้องคู่นี้ สวัสดีค่ะ ท่านหญิง สวัสดีค่ะคุณปิ่น สวัสดีค่ะ รับไปอ้นหนูรักท่านหญิงมานานคงไม่รับรู้บ้างเลยหรือเพคะเธอไม่ได้มีใจให้คนอ้น ไปในทางคนรักเลยแม้แต่น้อย สวัสดีค่ะคุณอ้น คุณอ้อนกับคุณอ้น คุณอ้น ไม่ได้เจอกันเสียนาน ไม่ทราบว่าคุณอ้นกลับมาแล้วเพคะ วันนี้พี่อ้อนชวนอ้นมาเดินเล่น ไปเดินเล่นด้วยกันไหมเพคะท่านหญิง ไม่เป็นไรค่ะพอดีหญิงมีธุระต่อนะคะเชิญคุณอ้อนตามสบายเลยนะคะเพคะอ่ะอ้น เดินเสร็จตาเรียบๆมาแอบดุนิดนึง เซนผู้หญิงเราแรง มันเหมือนมีความลับอะไรบางอย่าง แต่ก็ ปิ่นก็ไม่อยากจะรู้หรอก ก็จะเก็บไว้ก่อน ยังไม่อยากถาม พ
โอ้โหโลสวยมาก อันนินไม่อยู่หลายปี ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากนัก ถึงสถานที่จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่หัวใจของหญิง ไม่เคยเปลี่ยนเลยเพคะเน้นก็เช่นกันค่ะ ต่อไป เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะคะ อันนินจะไม่ต้องไปไหนไกลคุณเป็นอีกแล้ว จะไม่มีอะไรมาพรากเราจากกัน แน่หรือคะ แน่สิคะ เราจะไม่ห่างจากคุณเป็นอีกแล้ว เราสัญญา พูดอย่างนี้เริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย มันเพิ่งครึ่งเรื่องเองนะ อีกตั้ง2 เดือนนะอีก8 ตอนเลยนะ อันนินเรียนจบกลับมาครั้งนี้ ท่านพ่อเลยรับสั่งอยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับอันนินให้สมฐานะ แต่ว่าก็ไม่ใคร่มีเวลาเนื่องจากงานเยอะ เลยวานให้หลานช่วยจัดการเป็นธุระให้ เสด็จอยากให้จัดการเลือกคู่ให้ท่านหญิงหรือไปคะ แต่ท่านแม่อยากให้เป็นเช่นนั้น อยากจะหาคู่ครองที่เหมาะสมให้กับอันนิน เสด็จคงไม่ยอมสินะ ท่านพ่อไม่ประสงค์ให้เป็นเช่นนั้น อยากให้เป็นเพียงงานเลี้ยงต้อนรับอันนินจริง เสด็จคงห่วงท่านหญิง คงคิดว่าไม่มีชายใดคู่ควรกับท่านหญิง ๆ หลานเลยอยากจะมารบกวนท่านอาปัดช่วยเป็นธุระเรื่องอาหารข้าวหวานภายในงานให้ด้วยได้หรือไม่ ได้สิ ท่านชายอยากให้อาเตรียมเครื่องเสวยอะไร ก็รับสั่งมาได้เลย จะจัดงานเลี้ยงต้อนรับให้เนนหรือคะ ใช่ อันนินอยากจัดงานแบบไหน อยากเชิญใครบ้าง ก็สุดแล้วแต่อันนินเลย ท่านแม่ตั้งใจให้เป็นงานดูตัวอันนี้ใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่ อันนินมันต้องกังวลไปท่านแค่อยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับอันนินเท่านั้นเอง เช่นนั้นก็ไม่มีปัญหา เพราะเนนไม่คิดจะออกเรือน และมีคู่มั่นคู่หมายอะไรทั้งนั้น แต่เรื่องคู่ครอง อันนินคงเลี่ยงไปได้ไม่นานหรอกนะ วันหนึ่งอันนินก็ต้องออกเรือน มาคุยเรื่องงานเลี้ยงกันดีกว่า อันนินอยากจัดงานแบบไหนกัน อันนี้อยากจัดปาร์ตี้ในสวนแบบฝรั่ง บรรยากาศกันเอง ง่ายๆก็พอค่ะ อืมหากอันนินอยากจัดงานแบบฝรั่ง พี่จะวานให้ปนนท์ช่วยเป็นแม่งานให้ เห็นว่าชอบจัดงานบ่อยๆตอนอยู่ที่อังกฤษ เฮ้คะประนดน่าจะรู้ใจเนนเป็นที่สุด แกงเขียวหวานนี่รสเผ็ดนำไปนะ เติมน้ำเติมเกลือซะหน่อยเพคะ เรื่องงานเลี้ยงต้อนรับท่านหญิง สรุปว่าทางตำหนักบัวจะดูแลเรื่องเครื่องว่างและของหวาน2-3 อย่างเท่านั้นนะเพคะทำไมหรือคะท่านอา ท่านหญิงโปรดจะจัดงานเลี้ยงแบบฝรั่งง่ายๆ เห็นว่าจะจัดงานในสวน ท่านชายเลยวานให้คุณประนดช่วยเป็นแม่งานให้ เพราะสมัยที่อยู่อังกฤษก็จัดงานกันบ่อยๆน่าสนุกดีนะเพคะ หวังว่าในงานนี้ท่านหญิงคงจะเจอคนที่ถูกใจที่จะได้มาเป็นคู่มั่นคู่หมายสักที และพูดแบบนี้ คู่มั่นคู่หมายอะไรกันหรือคะ ก็ท่านหญิงเรียนจบแล้วก็ต้องออกเรือน ท่านหญิงอลิสาทรงกลุ้มใจมาก เพราะยังหาใครที่เหมาะสมจะมาเป็นคู่หมายของท่านหญิงอนินท์ไม่ได้ เช่นนี้แปลว่า อีกไม่นานท่านหญิงก็จะออกเรือนใช่หรือไม่เพคะ ใช่ หญิงปิ่นเองก็เช่นกัน
เหมือนที่อาเคยบอก อีกไม่นานหญิงปิ่นก็จะต้องออกเรือน จะได้มีคนดูแล คุณเกื้อ หญิงปิ่นเห็นว่าเป็นเช่นไรบ้าง หญิงไม่ได้ชอบคุณเกื้อและยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเพคะ ไม่คิดก็ต้องคิดได้แล้ว หากว่าตอนนี้หญิงปิ่นยังไม่มีใครถูกใจ ก็ลองให้โอกาสคุณเกื้อเขาดูนะ มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอะเนาะมันยากอะในสมัยนั้นน่ะ ถึงบอกเราเรื่องเนี้ยมันจะไปอยู่คนเดียวไม่ได้ หวังว่าในงานนี้ท่านหญิงคงจะเจอคนที่ถูกใจที่จะได้มาเป็นคู่มั่นคู่หมายสักที เช่นนี้แปลว่า อีกไม่นานท่านหญิงก็จะออกเรือนใช่หรือไม่เพคะ อันนี้ เดี๋ยวก็มีคนเห็นแล้วค่ะ ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ อันนี้จ้างเปรกให้ดูต้นทางให้แล้วค่ะ ถ้าเป็นละครช่องอื่นอะเห็นแน่นอน พูดเลย คุณปิ่นเป็นอะไรหรือคะทำไมน่าเครียดถึงเพียงนี้ ว่าไงคะ หญิงได้ยินมาว่าผู้ใหญ่กำลังหาคู่ครองให้อนินค่ะ เรื่องนี้นี่เอง เราจะรักกันได้จริง ๆ หรือคะวันหนึ่งอนินก็ต้องออกเรือนอย่างที่ท่านอาว่า อืม อันนินจะไม่มั่นหมายกับใครทั้งนั้น ขอให้คุณปิ่นเชื่อใจ จะไม่มีอะไรมาพรากคุณปิ่นไปจากอันนินได้เด็ดค่ะ ค่ะ หญิงเชื่ออนิน ชอบการแสดงมากเลยอะหญิงเชื่ออันนินแต่อันนินยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าจะทำได้ เดี๋ยวผมฝากนับตัวนี้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวยกเก้าอี้มองตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยครับตัวนี้ คุณประนดทำงานเก่ง สมกับที่ท่านชายว่าจริงๆ อาเลยเบาแรงลงไปเยอะเลย ก่อนนอนชอบจัดงานสมัยเรียน เลยดูคล่องไปหมด และเสด็จกับท่านหญิงอลิสาล่ะเพคะ อาไม่เห็นเลยวันนี้ ท่านพ่อทรงติดราชการด่วนกับท่านแม่ งานวันนี้เลยขอวันให้ท่านอาช่วยเป็นธุระรับแขกที่มางานแทนท่านด้วย ได้เพคะ อาจจะจัดการให้ ค่าตัวคงแพง หรือว่าไม่ว่างพวกพี่เขาไม่มีคิวให้ ไม่เห็นหลายฉากแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เห็นพี่ชายใหญ่กับคุณอาปัดในหลายฉากมากละตายแล้วชุดนี้ไม่เหมาะสม วันนี้หญิงจะจับตาดูอนินไม่ให้คลาดสายตา หากอนินหวานเสน่ห์ให้ชายหญิงคนไหน หญิงจะลงโทษอนิน ลงโทษยังไงหรือคะ แบบนี้หรือเปล่า อนิน ไม่รู้ละค่ะ ถ้านินเกเรหญิงจะโกรธ คุณปิ่นนั่นแหละ ที่ต้องระวังตัว ว
วันนี้คุณเกื้อมาด้วยไม่ใช่หรือ อันนินก็รู้ว่าหญิงไม่ได้สนใจคุณเกื้อ ค่ะ อันนินนั่นแหละค่ะ ที่ต้องระวังตัว วันนี้จะมีท่านชายมากหน้าหลายตามาดูตัวอันนินจะทำอย่างไรคะ คุณปิ่นหอมจัง แข่งกันเด่น ปริกกับเปีย พี่ชาย ท่านชายดิเรกก็เหมาะสมกับอนินดีนะ พี่ชายว่าไหมพระยศก็เท่ากัน แถมยังดูเป็นผู้ใหญ่อีก ก็ต้องดูเป็นผู้ใหญ่สิ อายุมากกว่านี้ตั้งรอบหนึ่ง เราไม่เอาได้วยหรอ แก่เกิน แล้วท่านชายแต่ไหนเราพี่ชายทรงโปรดหรือไม่ ไม่เลย คนนี้ได้ข่าวว่าเมียเต็มบ้านแล้ว เมียเต็มบ้าน นู่นคนนั้นเดินมานู่นละพี่ชายว่าอย่างไร คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ได้ ไม่มีใครคู่ควรกับมนินสักคน จะได้เยี่ยงไร ก็อนินมีพี่ชายขี้หวงขนาดนี้ เห็นทีก็คงจะมีคู่ยากนะ นี่ต่อให้เราไม่พิจารณาให้เนี่ย อันนี้ก็คงไม่ตกลงปรงใจกับใครง่ายๆหรอก แล้ววันนี้ก็ไม่ใช่งานดูตัวอันนินด้วย เลิกจับคู่ให้อันนินได้ละ ขอรับพี่ชาย ท่านชาย ว่าอย่างไรท่านอา พอดีบ่าวมาแจ้งอาว่าเพื่อนของอาแวะมาเยี่ยมที่ตำหนักบัว อาจจึงต้องขอกลับตำหนักบัวก่อน ไม่เป็นไรดอกท่านอา ที่ท่านอามาช่วยงานวันนี้ก็เป็นน้ำใจมากละ เช่นนั้น อาขอตัว ดูท่าทางท่านชายที่มางานในวันนี้แล้ว ต่างก็มีจุดประสงค์มาให้อันนี้เลือกคู่กันทั้งนั้นเลยนะคะ สวัสดีครับท่านหญิง สวัสดีครับท่านหญิงผมท่านชายดิเลกครับ สวัสดีครับ ผมท่านชายทำรงครับ ชายบดินทร์ครับ มันถูกผลักให้ตัวเองออกไป ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ท่านหญิง ขอพระทัยเพคะ วันนี้มีอาหารมากมายเชิญท่านชายตามสบายนะคะ เดี๋ยวขาหมูเยอรมันนี่นาท่านชายลองชิมไหมคะ ไม่เป็นไรครับ ลองไหมคะ ไม่เป็นไรครับ ชิมไหมคะ ทำตัวกาแก่นไปเลยให้เขาไม่รักเรา ไม่เป็นไรหรอกค่ะฝรั่งเขาก็กินกันแบบนี้ วิธีไล่บรรดาท่านชายให้ออกไป กรอบๆเลย ลองชิมไหมคะ สักหน่อยไหมคะ ไม่เป็นไรครับท่าน อร่อยเหรอคะ ไม่เป็นไรครับ เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สักหน่อยไหมคะ ไม่ดีกว่า งั้นอันนินขอไปล้างมือก่อนนะคะ เชมหน้าตาดีอยู่นะ ไม่ได้บอกท่านชายเลย นี่เป็นวิธีการเลี่ยงหนีบรรดาท่านชายของอันนินหรือ พี่ชายใหญ่รู้ทันอันนินอีกแล้วนะคะ ไม่กลัวเขาเอาไปนินทาหรืออย่างไร ว่าท่านหญิงแห่งวังสเวตวาริตนั้นกินมุมมามนะ
ากมันทำให้ไม่มีใครอยากเสกสมรสกับอนินได้อนินก็ยินดีเพคะ อันนินไม่อยากออกเดือนขนาดนั้นเลยหรือ เพคะ เจ้าน้อง ตายแล้ว สวัสดีเจ้า อันนี้น่ากลัวกว่า สวัสดีค่ะคุณเอื้อง ไม่คิดว่าคุณเอื้องจะมาด้วย ยินดีกับเจ้าน้องด้วยนะเจ้าที่สำเร็จการศึกษาแล้ว ขอบคุณค่ะ อ้าว อยู่ที่นี่กันนี่เอง มากันครบเลย อ้นก็มา สวัสดีค่ะคุณอ้อน สวัสดีค่ะท่านหญิง สวัสดีค่ะคุณอ้น ไม่คิดว่าคุณอ้นจะมาด้วย สวัสดีค่ะท่านหญิง พอดีอ้นมาเป็นเพื่อนพี่อ้อนนะคะ ท่านชายอานนท์ชวนพี่อ้อนมา ค่ะ งั้นเชิญนั่งกันที่โต๊ะเลยนะคะ ถ้างั้นเราไปนั่งที่โต๊ะกัน ฉันชอบความแบบแกสบี้มากแบบอารมณ์แบบว่าใส่หมวกประดับเครื่องหัวอะไรอย่างเงี้ย คุณอ้นคะ นี่หม่อมราชวงศ์เอื้องฟ้าดาราวัน เป็นลูกพี่ลูกน้องของอนินค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ สวัสดีเจ้า นี่คุณอ้อน เป็นลูกสาวคนโตของท่านทูตแห่งประเทศอังกฤษ เป็นพระคู่มั่นของพี่ชายรอง สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า นี่คุณอ้น เป็นน้องสาวคุณอ้อน เพื่อนอนินตั้งแต่ประถม คนกันเองทั้งนั้นเลยนะครับ ชอบคำประนด ส่วนนี้ประนดเพื่อนสนิทของเราเอง เป็นลูกน้องหมายเลข 1ของอนินตอนที่เรียนอยู่ที่อังกฤษ น่ารัก ใจดี แถมยังโสดอยู่ด้วยนะครับ เช่นนั้นหรือประนด อีกแล้ว คนนี้อีกแล้ว อ่ะ คนนี้ด้วย ท่านหญิงลองทานอันนี้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านชายหายหมดแล้วนะ ท่านชายหนีไปแล้ว ดูเอาเถิดปริก โต๊ะนั้นมีทั้งคุณเอื้อง คุณอ้น ไม่มีผู้ใดบริสุทธิ์ใจต่อท่านหญิงสักราย อืม นั่นสิเจ้าคะปริกว่า คุณหญิงควรจะเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของหน่อยนะเจ้าคะ นี่ ไม่ล่ะ เราไม่อยากอารมณ์เสีย เจ้าค่ะ น้องหญิง เอาแล้วไง พี่ขอโทษที่มาสายนะคะ ถ้างั้นเราเข้าไปนั่งที่โต๊ะกันเลยไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญคุณเกื้อเถิดค่ะ ถ้างั้นไม่เป็นไรดีกว่า ถ้าน้องหญิงไม่ไปกับพี่เนี่ยพี่จะไปได้ยังไงล่ะ พี่ขออยู่เป็นเพื่อนน้องหญิงตรงนี้ดีกว่านะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเกรงใจพี่หรอก ถ้าคุณเกื้อจะยืนอยู่ตรงนี้ ไปที่โต๊ะก็ได้ค่ะ เชิญครับน้องหญิง ค่ะ น้องหญิงเชิญค่ะ เอา อ่ะนี่ก็หึงเกลือนั่นก็หึงเอื้องแล้วก็หึงอ้นอ่ะ เอาเข้าไปอ่ะ เจ้าน้องลองอันนี้นะเจ้า อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ น้องหญิง อ่ะ ลองทานนี่สิคะอร่อยมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ
หมดแก้วเลยหรืออนิน เดี๋ยวก็เมาหรอก นานๆที ให้นินดื่มไปเถอะ พี่ชายใหญ่ตามใจสุ ต ด ลอดเลยพี่ชาย เราเรียนเอง ๆแพมเพอร์มาก นี่ไม่อยากรู้ว่านินดื่มเก่งเช่นนี้ เก่งมากกระหม่อม แต่อย่าให้เมานะเละเทะเลย เละเทะเลยเหรอปนด ประนด ๆ แค่กินน้ำแอปเปิลเอง แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ อย่างไร ท่านหญิงอ้วกใส่กระหม่อมด้วย อ้นก็เคยโดนนะเพคะ พอเมาเสร็จวิ่งทั่วตำหนัก เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ ตรัสว่าคิดถึงบ้าน อ้นต้องคอยปลอบแทบไม่ได้นอนทั้งคืน เป็นเช่นนั้นหรืออนิน ตายแล้วแฉหมด แฉหมดก็มีโกรธนะ อ้อนดูแลทั้งคืนเหรอหมายความว่าไงเนี่ยมันเต้นกับคุณเอื้องอีก จริงใช้เกลือดีอยู่นะ ไม่ใช่ใช้เกลือคนเกลือดีอยู่นะ แต่ก็สงสารเนาะเขาไปหาผู้หญิงอื่นแล้วกันนะ ใจของปิ่นไม่ได้อยู่ที่คุณเกลือแล้ว หญิง ออกไปเต้นรำกับพี่ไหมคะ ไม่ค่ะ หญิงไม่ชอบเต้น ถ้าอย่างนั้นเนี่ย หญิงต้องทานนี้ให้หมดนะ ถ้าทานไม่หมดต้องออกไปเต้นรำกับพี่นะคะ ค่ะ คุณเกลือไปได้กับปานนท์ปะจบปะจับคู่ให้ อุ๊ยอะไม่ได้หึงท่านชายคนอื่น เท่ากับหึง คุณเอื้องและคุณอ้นอ่ะเมาแล้วเอาเมาแล้ว อันนินเมาแล้วนะคะ คุณปิ่น อันนินไม่ได้เมา แต่อันนินคล้ายคนเมามากแล้วนะคะ คล้ายยังไงหรือคะ สังเกตด้วยเหรอ เห็นอยู่แต่กับคุณเกื้อ สังเกตสิคะ แก้มของอันนินนั้นแดงกล่ำแววตาฉ่ำหวานหยาดเยิ้ม ลมหายใจของอันนินต้องมีแต่กลิ่นไวน์หญิงว่าเรา ตายแล้ว ที่สาธารณะคนเห็น แล้วรสไวน์ในปากอันนินเหรอคะ ชัดหรือไม่ รสไวน์นั้นฝาดเพราะว่า ปากอันนี้นั้นหวาน ลิ้นของอันนินนั้นกลับหวานนักงั้นลองชิมอีกสักรอบไหมคะ คุณปิ่นจะได้เมาด้วย ตายละตายรอบนี้ไม่ปลอดภัย รอบนี้ไม่ปลอดภัย รอบนี้ไม่ปลอดภัย ไม่มีใครเห็นเลยนะ ตายแล้วใครเห็นท่านชายคนไหน ปิ่นใส่จังเลยค่ะ ค่ะ เดินดีๆค่ะ ใครอ่ะ พี่อานนท์เหรอ พี่ชายใหญ่ ทำไมถึงปล่อยให้เมาถึงเพียงนี้คะ เพียงไหนหรือคะ อันนินรอหญิงตรงนี้นะคะ หญิงจะไปหาผ้ามาเช็ดตัวให้ จะได้สั่งเมา อ
อันนี้ไม่ได้เมา เมาค่ะ ไม่ได้เมา ไม่เมา โอ้ระวังค่ะ คุณปิ่นดูนี่นะคะ ค่ะ อันนินจะเดินตรง คุณปิ่นชอบเต้นไหมคะ ตัดมาเลยแล้วใครเห็นนะดีขึ้นหรือไม่คะ อันนี้มึนเหลือเกินฝากคุณปิ่นกอดคงจะดีขึ้นมากขอ อ้อนเก่งจริงๆเลย หญิงไม่น่าคาดหวังคำตอบจริงจังอะไรจากอนิตเลย ทำไมคะ ก็คนเสน่ห์แรง ย่อมปากหวานจนเป็นนิสัย คุณปิ่นไม่พอใจอะไรอันนินคะ หากอนินสั่งเมาแล้ว ก็ตอบคำถามหญิงมาเสียดี เรื่องอะไรคะ ๆ เรื่องคุณอ้นค่ะอนินกับคุณอ้นสนิทกันมากแค่ไหนคะ ตอนอยู่ที่อังกฤษ มีเรื่องไหนที่หญิงไม่รู้บ้างหรือไม่ หลายเรื่องเลยค่ะว่าไงคะ คุณอ้นเคยสารภาพกับอันนินเมื่อ2 ปีก่อน ตอนที่กลับอังกฤษได้ไม่นาน เหตุใดอนินถึงไม่เคยเล่าให้หญิงฟังเลยคะ หากเป็นคุณปิ่น จะเล่าเรื่องคุณเกื้อมาติดพันให้นินฟังหรือไม่คะ ก็ไม่เล่า ย่อมไม่เล่าค่ะ แล้วอนินตอบคุณอ้นไปว่าอย่างไรคะ อันนินเพียงตอบว่าไม่ได้รักคุณอ้น เช่นที่คุณอ้นรักอันนิน คุณปิ่นไม่ต้องกังวลนะคะ จะไม่ให้กังวลได้อย่างไรคะ ในเมื่อคืนนี้ก็เห็นกันอยู่ ว่าคุณอ้นยังมีท่าทีชัดเจนกับอนินนัก แล้วคุณเอื้องล่ะคะ เธอก็ประเจิดประเจ้อเหลือเกิน คุณเอื้องเธอไม่เคยบอกกับอันนินตรงๆ อย่างไรเสีย เราก็ไปใส่อะไรเธอเช่นนั้นไม่ได้ เราควรยกประโยชน์ให้จำเลย ยกประโยชน์ให้จำเลยหรือคะ หญิงไม่ได้ใจดีขนาดนั้นค่ะ โอ้โห คืนนี้ อันนี้ต้องโดนหญิงพิพากษา พิพากษาอย่างไรหรือคะ จับตี ตัวลงใครพิพากษาใครกันแน่ ฉันว่าฉันงง คุณปิ่นพิพากษายังไงก่อน มาเนี่ยแหละ อันนี้เรียกว่าคุณปิ่นพิพากษา นี่คือแบบว่าค่ายเขาจะไม่เอารายได้จาก YouTube เลยใช่ไหมอ่ะ คือลงแบบนี้ไป YouTube ก็แบบว่าติดเหลืองอยู่แล้วอะห้ามทำรายได้ คือยอดวิวเป็นล้านนี่คือไม่ได้เงินเลยนะถ้ามีอะไรแบบเนี้ย โอ้ อันนี้
เรียกว่าลงโทษจริงทำไมคุณปิ่นดุแบบนี้เนี่ยคุณปิ่นไปเรียนความดุแบบนี้จากที่ไหนมานี่ไม่น่าจะมีนิยายนะไม่น่าจะมีนิยายเรื่องไหนของไทยเขียนแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่พี่ตั้งคำถามว่าเขาไปเอาแบบลีลาหรือท่าการมาสุตราแบบนี้มาจากไหนกันเลยเนี่ยท่านชายใหญ่เห็นจริงๆด้วยรู้ว่าความจริงหมดละท่านชาย เห็นนั่นเองหรือไม่ ดื่มไวน์ไปมากนัก ไม่รู้หายไปไหน เห็นเดินไปทางนั้นนะเพคะ สงสัยจะไปเข้าห้องน้ำ งั้น เดี๋ยวเราไปดูนินสักหน่อย เพคะ ท่านชาย เจออนินหรือไม่เพคะ อันนินเมามากกลับน้ำหนักไปแล้วนะ อนินเมามากเลยหรือเพคะ เหตุใดถึงได้ดูกังวลนัก ไม่มีอะไรหรอก เรากลับเข้าในงานดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นจะเป็นห่วงเอา เพคะ เริ่มแล้วดราม่าเริ่มแล้ว พี่กับพี่ชายใหญ่ว่าจะไปเที่ยวหัวหินกัน พี่ก็เลยอยากจะถามอนินว่าอยากไปด้วยกันหรือไม่ ไปสิคะอนินขอชวนคุณปิ่น ปริกและเปียไปด้วยนะเพคะ เอาสิ ไปด้วยกันสนุกดี มีคุณอ้นคุณเอื้องเพื่อเด้อคะ ทรงคมพระบาทเซอร์ไพรส์นะคะน้องหญิง คุณเกื้อมาด้วยหรือคะ หัวหินบรรยากาศเป็นใจยิ่งนัก เร่งทำคะแนนเท่าไหร่ น้องหญิงเต้นรำกับพี่สักเพลงนะคะ สิ่งที่ท่านชายใหญ่ไม่รู้ก็คือว่าเอื้องและอ้นเนี่ยแต่คือเราว่าความคิดท่านชายใหญ่เป็นอย่างนี้นะคือเขาพยายามจะแยกตัวของความสัมพันธ์ระหว่างตัวของปิ่นกับตัวของอนินออกจากกัน โดยการที่ท่านชายใหญ่คงจะวางแผนให้ปิ่นออกเรือนไปเร็วๆเพราะถ้าออกเรือนไปเร็วๆเนี่ยก็จะเป็นการแยกคู่นี้ได้เนาะท่านชายก็คงจะลองวิธีแบบนี้ไปก่อนคงด้วยความที่เขารักน้องอ่ะเขาคงไม่บังคับน้องหรือบอกน้องตรงๆอยู่แล้วคงใช้วิธีอ้อมๆฉะนั้นเขาก็ต้องใช้วิธีโดยการที่เหมือนกับว่าให้ตัวแยกให้สองคนแยกกันก่อนโดยการที่ดึงปิ่นออกไปผ่านให้เกื้อมาจีบปิ่นให้ติดอะไรเงี้ยหรือให้ปิ่นรีบออกเรือนไปกับคุณเกื้อให้ได้แล้วก็ดึงความสนใจของตัวอนินให้ออกจากปิ่นโดยการเอาคุณเอื้องที่ดูสนิทกับคุณอ้นที่ดูสนิทเนี่ยมาดึงความสนใจออกไปให้เหมือนกับว่าแบบเหมือนมองว่าเป็นแบบผู้หญิงสองคนที่สนิทกันเกินไปให้ตัวของอนินมาสนใจเพื่อนสนิทสองคนนี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะไม่รู้ความจริงทั้งหมดไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอื้องก็แอบมีใจให้กับตัวของอนินแล้วอ้นก็รักอนินเพราะฉะนั้นน่ะยิ่งทำแบบนี้ในความสัมพันธ์ที่สองคนระหว่างตัวของอนินกับปิ่นรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนเนี่ยมันยิ่งทำให้เรื่องมันแบบระเบิดกว่าเดิมหมายความว่าอะไรมันยิ่งไปกระตุ้นให้สองคนนี้หึงหวงกันมากขึ้นเพราะว่าการที่เอาอ้นกับเอาเอื้องเนี่ยสองคนเนี่ยไปเที่ยวหัวหินด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวของปิ่นเองก็รู้สึก
ไม่โอเคพอไม่โอเคฉันก็แสดงให้ตัวของแบบความไม่โอเคนั้นผ่านความเหมือนประชดประชันโดยการที่ก็ยอมเต้นรำกับคุณเกื้อไปเลยซึ่งท่านชายจะมองว่าโอเคลงล็อกเนาะเต้นกับคุณเกื้อจริงๆมันเป็นการประชดกันอยู่เนาะมันเพราะประชดแบบนี้มันยิ่งทำให้2คนนี้ทะเลาะกันตีกันแล้วก็อาจจะทำให้รักกันมากขึ้นเมื่อแบบว่าเมื่อกลับมาคืนดีกันหรือความสัมพันธ์ก็จะร้อนแรงมากขึ้นไปอีกตัวนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านชายใหญ่ไม่รู้ก็ทำให้อาจจะวางเกมผิดโอเคเพราะฉะนั้นเราว่าท่านชายใหญ่พยายามจะหาวิธีให้2คนนี้แยกกันก่อนถ้าวิธีนี้ไม่ได้ผลนะค่อยหาวิธีอื่นต่อไปซึ่งเราคิดว่าคงจะมีสารพัดวิธีแหละที่ทำให้2คนนี้แยกกันให้ได้แต่ท้ายที่สุดแหละเรื่องมันก็เปิดมาแล้วแหละว่าท่านชายใหญ่ค่อนข้างจะยอมน้องเป็นพิเศษรวมถึงท่านพ่อก็ยอมน้องเหมือนกันนั้นถ้าทั้งฝ่าบาทยอมน้องทั้งท่านชายยอมน้องเนี่ยมันก็เริ่มจะมีทางออกของเรื่องนี้เห็นอยู่ปลายทางนั้นเราว่าด่านของท่านชายเนี่ยอาจจะไม่เวิร์กสุดท้ายอาจจะแบบจบลงไม่สวยแล้วหลังจากท่านชายไม่เวิร์กเนี่ยความจริงมันต้องปรากฏอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ความจริงมันจะปรากฏมาในรูปแบบไหนตอนนี้ท่านชายรู้คนเดียวมันจะต้องรู้กว้างขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้นและคนที่จะไม่มาเป็นดราม่าระดับถัดไปก็คือน่าจะเป็นท่านพ่อแล้วก็ท่านแม่เนาะเสร็จพ่อเสร็จแม่2คนเพราะว่าท่านพ่อเนี่ยเป็นคนที่รักลูกมากก็อาจจะเข้าข้างลูกหน่อยๆแต่ท่านแม่เนี่ยสิอยากจะให้ลูกออกเรือนใจจะขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านแม่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเหมือนกันที่เป็นตัวปัญหาไม่ใช่เป็นตัวปัญหาแล้วเป็นอุปสรรคของเรื่องละกันรวมถึงอาปัดเนี่ยก็ต้องการให้หลานสาวคนเดียวของตัวเองเนาะที่เขาสูญเสียพ่อกับแม่ไปเนี่ยมีคนดูแลเขาในความคิดเขาไม่มองว่าผู้หญิงจะดูแลผู้หญิงได้แน่นอนถูกปะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาคู่ครองที่เหมาะสมมาให้กับคุณปิ่นแน่นอนแล้วก็ต้องบีบบังคับให้คุณปิ่นออกเรือนในอีกทางเดียวกันในอีกทางหนึ่งแล้วอาจจะมีการทวงบุญคุณหรือพูดไกลๆว่าเป็นการทวงบุญคุณก็ได้แล้วยิ่งปิ่นเป็นคนดีแสนดีแบบนี้ก็อาจจะยอมทำตามอาปัดก็ได้เพราะฉะนั้นก็มีอีกหลายเวเลยที่จะไปทำให้มันเกิดดราม่าขึ้นได้เนาะอีกครึ่งทางที่เหลือวันนี้เราเพิ่งผ่านมาครึ่งเรื่องเองนะครับโหก็คิดว่าคงหนักอยู่พอสมควรเหมือนจริงๆเหมือนที่ทุกคนบอกไว้คงหนักแต่ระหว่างความหนักคิดว่าด้วยความเป็นโทนแบบเนี้ยแล้วความเป็น Idol Factory แล้วก็ความที่เขาต้องการจะแบบดูแลความเป็นเหมือนเคมีของ2คนเพราะฉะนั้นเราคิดว่าแต่ละ EP มันต้องมีความแบบหวานๆให้เราเห็นบ้างแหละหรือเป็นแบบฉากที่มันเป็นเลิฟซีนของ2คนให้เราเห็นในทุกๆ EP แหละแต่มันก็มาด้วยความขมมาด้วยความดราม่าแล้วมันจะเป็นซีนโรแมนติกที่มีความขมปนๆกันไปก็ได้ก็ต้องรอดูว่ามันจะออกมาในเวไหนนะฮะเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยมันคงจะจบด้วยความที่เหมือนกับว่าประโยคสำคัญที่มันออกมาในคีย์เวิร์ดก็คือว่าไม่มีคนไหนหรือชายใดคู่ควรกับอนินเลยไม่ว่าจะเป็นท่านชายคนไหนก็ตามเพราะอนินดูเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์สำคัญที่ทำให้รู้สึกว่าท่านชายใหญ่ก็มองแบบนั้นที่มองว่าท่านชายคนไหนก็ไม่คู่ควรคนไหนก็ไม่เพียบพร้อมคุณพ่อก็จะมองแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นปล่อยให้ลูกฉันโสดไปฉันก็โอเคและลูกฉันมีคนดูแลและดูแลต่างคนต่างดูแลกันโดยมีปิ่นมาคนคอยดูแลก็อาจจะโอเคก็ได้ในท้ายที่สุดนะฮะแต่กว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยมันคงมีอะไรที่ในมุมของผู้ใหญ่เขาคงไม่ยอมอยู่แล้วแหละคือมันไม่มีทางโอเคง่ายๆอยู่แล้วในยุคสมัยแบบนั้นมันไม่ได้โอเคง่ายขนาดนั้นมันต้องแบบท้ายที่สุดแล้วหรือจวนสุดท้ายแล้วจริงๆคือมันไม่มีทางออกแล้วมันต้องจบด้วยคำที่ปล่อยให้2คนรักกันได้เพราะฉะนั้นระหว่างทางหนักแน่นอนแต่คงจะหนักแบบผู้ใหญ่ยังใจดีเอาอย่างนี้แล้วกันคือถ้ามันมีหนักกับผู้ใหญ่ไม่ใจดีคือพ่อก็ไม่ยอมพ่อเป็นหัวแบบว่ายังไงต้องให้ลูกออกเรือนเนี่ยอันนี้จะยิ่งหนักนะอันนี้คือโอเคหน่อยนะครับผมทีนี้ต้องยอมรับว่าพอเป็นผู้หญิงกับผู้ชายมันค่อนข้างจะต่างกันอย่างลูกชายเนี่ยเขาแต่งงานกับลูกสาวท่านทูตก็ยังได้ถูกไหมฮะแต่พอเป็นผู้หญิงเนี่ยพอเราจะออกเรือมันต้องหาคนสมฐานะกันมันพอคนสมฐานะกันก็จะเหลือแค่ท่านชายด้วยกันแล้วซึ่งท่านชายด้วยกันก็หายากซะเหลือเกินถูกไหมฮะที่มันจะโอเคและดีในสายตาของคุณพ่อแล้วก็พี่ชายใหญ่ทีนี้ถ้าเขาไม่ได้ท่านชายเนี่ยจะเหลืออยู่แล้วไม่กี่ช้อยส์มันก็คืออาจจะเป็นลูกท่านทูตอาจจะเป็นนายทหารหรือลูกนายทหารใหญ่นะฮะหรือเป็นลูกนักการเมืองใหญ่นะฮะแต่สมัยนั้นเทียบสมัยนั้นนะคนที่จะมีอำนาจเนี่ยก็คงจะเป็นนี่แหละลูกท่านทูตนะครับผมดูที่มีหน้ามีตาหน่อยลูกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะฮะลูกแบบว่ากระทรวงใหญ่ๆรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ๆนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบพ่อค้ารวยๆหรือพ่อค้าที่แบบว่าสกุลที่มีตระกูลใหญ่เป็นเศรษฐีอะไรเงี้ยที่ดูแล้วแต่งออกไปแล้วไม่อายเป็นแบบได้ระดับพระองค์เจ้าแต่งออกไปเนี่ยลูกสาวลูกได้ระดับหม่อมเจ้าแต่งออกไปเนี่ยแล้วก็ลูกสาวฉันไม่อายใครแต่งกับสามีแล้วก็คือดูแลลูกสาวฉันได้อะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นช้อยส์มันจะมีไม่ให้เลือกเยอะแต่รู้สึกว่าเรื่องเนี่ยมันไม่ควรจะจบแค่การที่แค่มีอ้นกับเอื้องมันทำให้ตัวของ
ตัวของปิ่นหึงอนินท์นะผมรู้สึกคือมันน่าจะมีผู้ชายสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของตัวของอนินท์แล้วอนินท์ไม่ได้ชอบหรอกแต่ต้องเป็นผู้ชายที่แบบสมฐานะอนินท์มากๆแล้วมันเป็นช้อยส์ที่เหมือนกับแบบมันต้องดีมากอ่ะดีจนเหมือนกับแบบอนินท์ก็อาจจะต้องมีลังเลหรือปฏิเสธไม่ได้มันต้องยืนกรานให้ได้ว่าฉันรักปิ่นอ่ะมันต้องมีช้อยส์ส่วนหนึ่งเข้ามาในนั้นอ่ะแล้วมันต้องแบบมาในจุดที่เหมือนกับแบบมันทู่ซีต่อไปในความสัมพันธ์เราก็ดูเป็นไปไม่ได้เลยความรักของผู้หญิงมันเกิดไม่ได้แล้วจริงๆมันเป็นไปยากมากๆเลยทุกคนจับจ้องเราหมดทุกคนพูดถึงเราในทางไม่ดีหมดจนมันเหมือนกับแบบโอเคถ้าจะแต่งต้องแต่งกับคนเนี้ยเราอยากจะเห็นว่าจะมีผู้ชายคนไหนมาในความสัมพันธ์ของตัวของอนินท์คนนี้มันต้องแบบเด่นอ่ะรอดูอาจจะเป็นเฮงก็ได้นะเห็นจะมีเฮงเล่นๆหรือเปล่าแอบคุ้นๆเหมือนเห็นอยู่แล้วก็ท่านชายเกื้อเนี่ยอย่าลืมว่าเรามีเกื้อนะครับผมเรามีพี่ชายของเพื่อนเขาจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็ยังมีตัวของธนิตอีกฉะนั้นเราว่ามันจะมีอีกหลายช้อยส์ในฝั่งของปิ่นเหมือนกันมันเราว่าน่ากลัวทั้งสองฝั่งนะครับผมคิดว่ามันจะมีอะไรที่มันดึงขึ้นมาอีกในสเต็ปของความแบบดราม่าได้นะฮะรอดูว่าจะเป็นยังไงอีนี้เปิดตัวละครใหม่อย่างเปียนะผมเป็นคนใช้ที่อังกฤษนะครับผมทุกมันทำให้เห็นว่าบ้านนี้รวยมากมีวังที่อังกฤษมีบ้านที่อังกฤษมีคนใช้ที่อังกฤษอีกคือแบบไม่ธรรมดาคือตระกูลสเวตตวริตเนี่ยคือนอกจากเป็นแบบตระกูลเก่าแก่แล้วเป็นแบบเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วก็น่าจะมีสมบัติพระสถานเยอะพอสมควรแล้วก็รวยด้วยคุณพ่อก็น่าจะรับราชการชั้นผู้ใหญ่เลยแหละที่มีอำนาจอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยก็จะให้เห็นถึงความแบบว่าแบบบ้านมีฐานะสมฐานะของบ้านนี้นิดนึงอะไรเงี้ยต้องรอดูนะครับผมก็ว่าจะเป็นยังไงว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของความเป็นหญิงเนี่ยมันอาจจะยากในยุคนั้นมากๆแต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าความเป็นหญิงเนี่ยเวลาเราอยู่ในยุคไหนก็ตามเนี่ยเราจับมือเดินกันเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นที่ตั้งคำถามของใครก็ตามคือถ้าเป็นผู้ชายสมัยเนี่ยไม่ว่าสมัยไหนก็ตามจับมือกันเนี่ยมันโดนตั้งคำถามเลยแน่นอนนะฮะแล้วก็โดนยิงคำถามเลยว่าตกลงเป็นอะไรกันสองคนนี้เป็นเกย์หรือเปล่าเป็นอะไรเงี้ยถ้าสมัยก่อนเป็นกระเทยหรือเปล่าถูกป่ะสมัยนี้จะบอกว่าเขาเป็นคู่กันหรือเปล่ามันมีคนที่มองออกแน่ๆทันทีว่าสองคนนี้ต้องเป็นอะไรกันมากกว่าความเป็นเพื่อนกันที่จะเดินแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยเจอจูงมือกันเป็นเพื่อนกันเนี่ยเป็นปกติเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะเป็นข้อดีของผู้หญิงนิดนึงแล้วกันในการที่ผู้หญิงสองคนจะคบกันได้นะฮะเพราะคนจะอาจจะสงสัยไม่เยอะหรือสงสัยน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าตั้งคำถามอยากตั้งคำถามอย่างนึงเลยคือพอเรารู้ประวัติศาสตร์เยอะอะเราก็ต้องนึกย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้นว่ามันจะมีหนังสือเล่มไหนหรอหรือมันจะมีหนังมันยังไม่มาเนาะสมัยนั้นอะมูฟวี่มันยังไม่มีมูฟวี่ก็เป็นขาวดำมันจะมีอะไรหรือเปล่าที่มันทำให้คนที่ในยุคนั้นแต่ผู้หญิง2คนน่ะได้เรียนรู้การมีเซ็กส์แบบท่าทางต่างๆการเล้าโลมการที่เหมือนกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกการใช้การมาสุตราเข้ามาช่วยท่าเทิงต่างๆคือแบบมันมีพี่ทำ question นิดนึงอะว่าคือด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นแบบต่างเพศอะมันยังพอหาได้ในสมัยก่อนมันจะมีพวกภาพเขียนหรืออะไรอย่างงี้ถูกไหมที่มันถูกบรรยายเอาไว้อย่างเงี้ยความสัมพันธ์ต่างเพศมันพอจะมีอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วมันจะมีเรื่องของแบบว่าพวกหอคณิกามันมีหอนางโลมสมัยก่อนที่เหมือนกับว่าเขาจะมีการไปขึ้นครูหรือว่าพวกผู้ชายที่อยากจะแบบเป็นอะไรแบบนี้ก็ต้องลองไปเหมือนกับว่าไปหอคณิกาหรือไปหอนางโลมที่ไปเรียนรู้กับพวกผู้หญิงที่เขาเป็นเหมือนกับว่าเขามีอะไรแบบนี้จนชินจนเขาก็จะมาสอนเด็กแบบที่กำลังเติบโตให้รู้จักอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนมันมีแบบนี้จริงๆอะนะฮะมันทำให้ผู้ชายได้เรียนรู้อะไรแบบนี้จนแบบรู้สึกว่าโอเคพอฉันช่ำชองกับเรื่องแบบนี้ฉันก็จะมีอะไรกับผู้หญิงหรือแฟนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หรือมันจะมีหนังสือที่มีรวมภาพอะไรอย่างเงี้ยให้อ่านเรื่องพอเข้าใจได้แต่พอเป็นแบบเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยบางทีมันจะเข้าใจยากนิดนึงถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายทำไมถึงเข้าใจได้เพราะว่าผู้ชายกับผู้ชายเข้าใจได้เพราะว่าผู้ชายบางคนมันจะผ่านเรื่องของการที่บอกเป็นหอคณิกามีอะไรผู้หญิงมามันจะรู้ว่าโอเคการมีเซ็กส์มันเป็นแบบไหนการมีอะไรแบบมันเป็นแบบไหนถูกไหมฮะงั้นพอเวลาผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันน่ะมันก็แค่เปลี่ยนองศาเปลี่ยนภาพเปลี่ยนแค่มุมเฉยๆแล้วก็รู้แค่ว่าหารูสอดใส่ในรูอื่นประมาณนี้แล้วกันนะไม่ต้องพูดลึกน่าจะเข้าใจกันมันก็พอจะปรับเปลี่ยนได้ในเรื่องของแบบคำบรรยายภาพหรือว่าการเห็นหนังสือหรือไปปรับใช้อะไรเงี้ยแต่กับผู้หญิงเนี่ยมันไม่มีทางจะไปเที่ยวอะไรแบบนั้นอยู่แล้วถูกปะมันจะเป็นเรื่องที่อยู่ในรั้วในวังเป็นคนเรียบร้อยถูกสอนมาอย่างดีทำงานปักร้อยเย็บปักร้อยคือมันแทบจะไม่มีการจะไปแตะอะไรหนังสือที่เป็นอะไรแบบนั้นหรือภาพที่เป็นแบบนั้นเลยแล้วภาพที่เป็นผู้หญิงก็หายากมากมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ตั้งคำถามว่าเขาไปเรียนรู้จากไหนกันนะในความสัมพันธ์แบบหญิงสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไปเรียนรู้จากไหนของการที่เราควรจะมีเพศสัมพันธ์แบบไหนถ้าจะแบบเป็นไปได้ก็คือหมายความว่าอะไรหมายความว่าอานินเป็นคนสอนแต่อานินก็ต้องเคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนเหมือนกันถึงจะเหมือนกับเข้าใจการแบบว่าจุด
ที่แบบเหมือนกับแบบจุดอะไรตรงไหนที่มันเป็นจุดของตัวเองในร่างกายที่มันรู้สึกว่ามันถูกกระตุ้นได้อะไรแบบเนี้ยคือมันแบบมันตั้งคำถามนิดนึงจะบอกว่าไปเรียนมาจากเมืองนอกก็คงไม่ใช่ เพราะว่าในยุคสมัยนั้นเป็นยุคที่เพิ่งเรียกร้องอะไรแบบนี้เองแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบนี้แบบโอ้โหแบบออกมาโจ่งแจ้งมากอ่ะคือมันเรารู้สึกว่ามันก็ยากมากๆเลยแล้วมันถูกกดอยู่ในยุคสมัยที่แบบยังผิดกฎหมายอยู่ยังเป็นอะไรที่แบบว่าไม่มีใครเขาเอาพูดกันอยู่อะไรเงี้ยถ้าเรานึกถึงยุคที่เรียกร้องอะไรอย่างงี้จริงๆคือยุคแบบหนักๆเลยก็คือพวกยุคฮาร์วีย์มิลอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งมันก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้นานขนาดที่เหมือนกับในยุคเนี้ยเราว่ายุคเนี้ยมันคือก่อนหน้านั้นอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสังคมพวกนี้มันถูกเก็บเอาไว้อยู่ในลืบมากมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าอันนี้อาจจะไปเจอสังคมแบบนั้นที่อยู่ในลืบในที่อังกฤษก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปอยู่ในคอมมูแบบนั้นแล้วก็เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็กลับมาใช้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นทางที่เราคิดออกนะว่ามันมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่ความแบบเพจเด็ดดวงเนี่ยของตัวปิ่นเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเลยคิดว่าปิ่นเนี่ยโอกาสจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้น้อยที่สุดเลยก็เลยรู้สึกแบบมันเลยมีความแบบตั้งคำถามนิดนึงว่าเขาไปเรียนรู้จากไหนกันนะเฉยๆในมุมของประวัติศาสตร์นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับการ recap EP นี้นะฮะกับ The Real ปิ่นนะปิ่นพัก EP ที่8นะครับครึ่งทางแล้วเหลืออีกครึ่งเรื่องนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย